สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารู้จักแล้วก็มาดูอีกหนึ่งแบรนด์จริงๆเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบมากๆในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบรนด์ที่แบบได้รางวัล Menswear ยอดเยี่ยมด้วยนะครับก็คือแบรนด์ Body นะเอาจริงๆแล้ว Body เนี่ยมีขายที่ Club Luminaries แล้วก็มีที่อเมริกาเป็นแบรนด์อเมริกาแล้วผมล่าสุดผมเพิ่งไปนิวยอร์กมาแล้วผมมาไปที่ร้านจริงๆแล้วผมตั้งใจจะไปถ่ายทุกคนดูที่ร้านเพราะว่าที่ร้านของเยอะมากร้านแต่งสวยมากแล้วก็มีเป็นพวกพีซที่เป็นแบบวันออฟคายก็คือเหมือนกับเขาทำมาจำนวนน้อยมากๆแล้วก็ลิมิเต็ดมากๆเนี่ยกะจะไปถ่ายทุกคนดูแต่ว่าที่ร้านเขาไม่ให้ถ่ายก็เลยกลับมาขอพี่กายถ่ายที่ขับ Luminaries เพราะว่าที่นี่เป็นดีลเลอร์ของ Body อยู่นะครับก็คือจะมี selection มาประมาณนึงแล้วก็จะมีคอลเลคชันใหม่ของเขาด้วยที่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ตั้งแต่ก่อนนะครับที่นิวยอร์กแรกๆอะไรเงี้ยที่ร้านก็คือมี select มาด้วยแต่ว่าก็จะมาเป็นดรอปเพราะฉะนั้นมันมีหลายรอบถ้าเกิดว่าใครที่พลาดบางชิ้นไปก็เดี๋ยวรอดรอปหน้าก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูว่าแบรนด์ Body เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือจริงๆแล้ว Body ผมจะบอกว่านอกจากเขาได้รางวัลแล้วมันเป็นแบรนด์ที่แบบผมรู้สึกว่าดีมากคาแรคเตอร์ชัดมากรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบสนุกสนานล่าเริงแล้วก็มีความผสมความเป็นวินเทจอยู่เพราะว่าในการที่เขาคิดค้นคอลเลกชันออกมาเนี่ยเขาก็จะใช้พวกคอลเลกชันผ้าหรือว่าอะไรต่างๆของวินเทจที่เขาเก็บไว้ตัว Emily Body ที่เป็นเจ้าของเองเนี่ยเขาก็จะเอาพวกนั้นเนี่ยมาผสมผสานหรือแม้กระทั่งบางทีเก็บผ้าเก่าๆที่เป็นลายวินเทจไว้ก็เอามาปักเอามาเย็บเข้ากับแพทเทิร์นผ้าแพทเทิร์นเสื้อยืดหรือว่าเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถเอามาทำได้แบบสวยงามกึ่งว่าใครที่แบบชอบงานของ Body เหมือนดูงานอาร์ตเหมือนแบบเรามาดูคอลเลคชันใหม่ของเขาก็ดูว่าแบบซีซั่นนี้เขาคิดงานอาร์ตอะไรออกมาบ้างแล้วก็ทุกๆชิ้นเนี่ยผลิตออกมาในจำนวนที่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเอาจริงๆราคาสูงนิดนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่าการครอบครอง Body สักชิ้นมันเหมือนกับซื้องานอาร์ตซื้องานศิลปะแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านขับ Luminaries เขามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวลองให้ทุกคนดูด้วยว่าเป็นยังไงนะครับไปดูกันโอเคครับทุกคนอยู่ข้างในร้านแล้วเนาะแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าที่นี่ Body เยอะมากเรียงไปจนสุดราวเลยนะครับถ้าเกิดว่าให้นับรวมๆก็เกิน20อยู่นะสวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราค่อยๆพาเรียงไปดูแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆแล้วแต่ละชิ้นมีดีเทลที่แบบมันน่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยๆพาไปดูอันแรกกระเป๋าน่ารักมากสีเขียวนะทุกคนก็คือเป็นด้ามจับแบบแข็งๆหน่อยข้างในน่าจะเป็นไม้แล้วก็เป็นเหมือนเป็นโครเชต์ก็มีปัก Body ตรงนี้เท่เลยนะครับจริงๆแล้วเสื้อผ้าเขาก็มีหลากหลายนะมีขาสั้นมีเสื้อยืดมีเสื้อเชิ้ตแขนสั้นเสื้อเชิ้ตแขนยาวก็มีแล้วก็เป็นแจ็คเก็ตพวกนี้ก็มีส่วนกางเกงขายาวก็มีเหมือนกันนะทุกคนลองมาดูกันได้เขามีหลายแบบมากๆแล้วก็สีสันก็คือหลากหลายตามสไตล์ Body หลักๆแล้วถ้าเกิดว่าทุกคนคุ้นภาพอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นว่าเขาเล่นพวกงานปักซะเยอะพวก embroidery อย่างเงี้ยนะครับก็คือค่อนข้างว่าจะเป็น signature ของเขาเลยจะมีการปักในทุกๆชิ้นงานเกือบทุกชิ้นงานของเขาเนี่ยก็จะมีงานปักอยู่นะครับซึ่งลายต่างๆที่เขาปักเนี้ยก็จะมีความหมายบางอย่างที่แบบสมมุติว่าเป็นคอลเลกชันที่เป็น29 Clinton ของเขาก็คือเหมือนกับเขาว่าอินสปายมาจากอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ที่นิวยอร์กตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ได้อินสปายหรือว่าบางทีเก็บผ้าวินเทจไว้มีลายอะไรต่างๆก็เอามาทำเป็นลายปักในบนเสื้อผ้าพวกนี้นะครับอย่างเงี้ยก็จะเป็นการปักเหมือนกันเห็นไหมการปักลงไปตามขอบตามอะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็คือซิกเนเจอร์เลยเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นสีครีมเหมือนกันเนาะแล้วก็มีเป็นลายฟลอรัลดอกไม้นิดนึงถ้าเกิดว่าทุกคนเคยเห็นผมใส่ก็ตัวนั้นก็คือใส่ดีมากๆเหมือนกันครับแล้วก็ดีมากๆด้วยอย่างอันนี้ก็จะเป็นลายที่แบบดูมีความแบบเป็นตะวันออกนิดนึงเนาะผสมอยู่ข้างในผมว่าแบบนี้ก็ได้ใส่บ่อยอยู่นะครับแล้วก็มีขาสั้นด้วยในทุกๆชิ้นนะเขาก็จะมีลายพวกนี้มันเป็นงานปักมันเป็นงานมือผสมกันไปเท่มากเลยแล้วคือเท่าที่ผมจับดูต้องบอกว่าคุณภาพของผ้าเนี่ยคือดีมากนะคืออยู่ในแบบเกรดท็อปคุณภาพเลยนะครับเป็นการที่ใช้ผ้าที่ดีคัตติ้งที่ดีแล้วก็ค่อนข้างมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผสมผสานความเป็นแบบอาร์ตความเป็นไอเดียความเป็นแบบอินสปิเรชันลงไปในชิ้นงานต่างๆทุกคนนึกภาพว่าแบบเหมือนศิลปินเขาวาดรูปลงบนแผ่นแคนวาสอันนี้ก็คือเหมือนวาดลงบนเสื้อผ้าฟิลนั้นมันให้ความรู้สึกที่แบบเราแบบเหมือนซาบซึ้งถึงผลงานและชิ้นงานของเขานะในการที่แบบเวลาเราดูไปทีละชิ้นเราก็รู้สึกว่าโอเคชิ้นนี้ปักแบบนี้
ชิ้นนี้ไม่ได้ปักทั้งหมดเป็นการเอาผ้าอย่างอื่นเนี้ยมาวางปักแค่ขอบอะไรเงี้ยนะครับชิ้นนี้ปักลงไปทั้งลายเลยชิ้นนี้ปักอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นฟีลแบบเหมือนดูไปเรื่อยๆเหมือนเข้ามิวเซียมอะฟิลนั้นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเพลินดีอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นลายผ้าที่เป็นผ้าวินเทจของเขาอะไรเงี้ยนะครับคือจริงๆแล้วร้านที่นิวยอร์กเนี่ยผมไปมาถ่ายรูปมานิดหน่อยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ทุกคนดูคือเขาจัดร้านสวยมากแล้วของก็สวยมากแล้วเขาก็จะมีเป็นชิ้นที่เขาเรียกว่า one of a kind ก็คือเหมือนกับทำพิเศษมามีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีแค่จำนวนน้อยมากๆเท่านั้นก็คือไม่ซ้ำเพราะว่าบางชิ้นมันเป็นงานมือบางชิ้นมันเป็นงานปักหรือแม้กระทั่งบางชิ้นมันเป็นงานคัสตอมเมดที่แบบทำให้เฉพาะลูกค้าแต่ละคนอย่างมีชิ้นนึงที่ผมเห็นเป็นแจ็คเก็ตของพี่กายอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะใส่แล้วก็จะเป็นปักสิ่งที่เขาชอบไว้ก็คือเหมือนให้เขาให้เลือกได้ว่าสิ่งที่เขาชอบเนี่ยมันคืออะไรเขาชอบกินอะไรเขามีอะไรที่ชอบงานอดิเรกเขาคืออะไรเขาก็จะแบบแปะลงไปบนแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพาดูราคาก่อนนะผมลืมถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ราคาเดี๋ยวผมพาดูไปทีละชิ้นอันนี้เป็นเชิ้ตเนาะเป็นเชิ้ตที่ผ้าค่อนข้างหนาผมรู้สึกว่าใส่เป็นโอเวอร์เชิ้ตใส่ทับก็ได้เหมือนกัน 20,900 บาทส่วนถ้าเป็นเสื้อยืดเนี่ยเสื้อยืดดีเทลเขาจะเป็นการที่เหมือนเอาเสื้อหลายๆตัวมาตัดแล้วก็แปะก็คือเอาคำนี้จากเสื้อตัวหนึ่งเอาลายนี้จากเสื้อตัวหนึ่งเอาลายนี้จากเสื้อตัวหนึ่งมาตัดแปะรวมๆกันเสื้อ 12,900 นะครับก็มีหลายลายอยู่มันก็จะให้ฟีลแบบวินเทจจ๋าๆเลยอะทุกคนลายต่างๆมันก็จะมาจากของวินเทจหรือว่าเป็นลายหรือคำพูดที่ตัวโบดี้เองเขาชอบนะเท่มากๆแล้วก็ได้มีกลิ่นอายของความแบบความวินเทจอยู่นะครับถ้าอย่างเสื้อเชิ้ตแบบนี้ 15,900 นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นนะราคาเท่ากับนิวยอร์กเลยนะราคาในเรทเดียวกันเลยราคาแบบแทบจะแบบคอนเวิร์ตมาแล้วก็เป็นบาทแล้วก็คือราคาที่นี่เลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอ่ะมาซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าราคาเท่ากับที่อเมริกาเลยไม่แพงถือว่าไม่แพงนะครับอย่างตัวนี้ 26,900 นะครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าราคาเนี้ยน่าจะขึ้นอยู่กับผ้าหรือว่าเป็น selection ของผ้าด้วยถ้าเกิดว่าผ้าที่เป็นวินเทจจริงๆวินเทจจ๋าๆหรือมีน้อยอย่างเงี้ยราคาในแต่ละตัวก็อาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะชิ้นไหนงานปักเยอะหรือว่างานปักน้อยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบราคาลดหลั่นไปหน่อยกางเกงนะครับ 22,500 ต้องบอกว่าผ้ามันแบบน้ำหนักมันแบบมันมีน้ำหนักแล้วมันก็ทิ้งตัวดีเนาะให้ฟีลแบบมีความบ็อกซี่นิดๆอ่ะก็คือมีทรงนิดๆเลยอ่ะสวยผมเคยเห็นคนนึงใส่เป็นสีเขียวประมาณเนี้ยสวยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นสีครีมนะ 22,500 ลองมาดูได้ทุกคนส่วนเสื้อเชิ้ตที่แบบไม่ได้ปักเยอะแต่ว่ามีลายแล้วเป็นผ้าแบบชิลๆก็มีเหมือนกันนะทุกคนนี่จะเป็นฟิลนี้ผมว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสีม่วงอย่างเงี้ยสวยนะใส่กับพวกสีเบจสีเขียวอย่างเงี้ยใส่กางเกงยีนอย่างเงี้ยก็สวยหรือว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเท่าที่ผมเคยเห็นคนแมทชิ่งอ่ะบางทีคนอาจจะนึกว่าเอาไปแมทช์ยากเนาะบางทีเราใส่ไว้เป็นเลเยอร์ข้างในอย่างเงี้ยแล้วใส่แจ็คเก็ตทับอีกตัวนึงก็ใส่ง่ายดีเพราะว่าลายมันก็จะดูแบบไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยนะครับลองเอาไปแมทช์กันดูได้ส่วนถ้าเกิดว่าใครแบบอยากได้ลายน้อยๆอย่างเงี้ยก็มีนะครับเลดไนท์เป็นฟิวเชิ้ตแขนสั้น Poetry Club นี่ลายนี้ผมก็ชอบนี่ทุกคนลองดูเห็นปะมันจะเป็นฟิลแบบเป็นงานปักที่มันไม่ได้ปักเท่ากันอ่ะแล้วความที่มันสวยก็คือความที่มันไม่ได้เท่ากันอ่ะทุกคนลองดูดีเทลนี้วิ่งมาข้างนี้อ้อมไปข้างหลังปั๊บกลับมานี่แล้วเข้าไปข้างในเห็นป่ะทุกคนว่ามันเท่นะคือเหมือนเขาทำเป็นผ้าขึ้นมาก่อนทำเป็นผ้าที่มีลายเนี้ยปักเป็นผ้าขึ้นมาผืนใหญ่ๆแล้วค่อยเอาผ้านั้นนะมาเย็บเข้าไปเป็นตัวน่ารักดีนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยคือสีสันทั้งหมดของคอลเลกชันเขาอะมันมีความสนุกมีความวินเทจอยู่ในตัวแล้วก็คาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมากๆนะทุกคนอันนี้เป็นเชิ้ตแขนยาวบ้างนะครับสวยดีอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆอารมณ์เหมือนการทำพวกผ้าควิวอะเอามาชนมาเย็บกับด้านในแล้วก็ชนซึ่งพวกนี้การจะทำผ้าออกมาแต่ละลายให้เป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับหรือว่าการที่จะแบบหาผ้าที่มีสีสันแบบนี้มันแบบยากมากๆเลยอะทุกคนอันนี้เป็นน่าจะเป็นแจ็คเก็ตนอนอันนี้หนาหน่อยสีสันแบบจัดจ้านมากเลย 27,900 ใส่ให้ดูสักตัวดีกว่าเดี๋ยวคนจะแบบว่าใส่ออกมาแล้วเป็นฟิลไหนเนี่ยลองให้ดูก็จะเป็นฟิลแบบสีสันสนุกจริงๆอันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบพอดีตัวใส่แบบนี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วฟิตของเสื้อเขาอ่ะจะมีความแบบเต๋อๆนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นฟิลแบบวินเทจฟิตเนาะเป็นวินเทจไวบ์ที่แบบใส่ออกมาเราจะแบบได้ฟิลแบบ80อะไรเงี้ยเท่ดีเลยแล้วฟีลลิ่งในการใส่ก็คือเยี่ยมไปเลยดูดิกระดุมเป็นหัวม้าซึ่งไอ้พวกเนี้ยเขาต้องเก็บไว้กี่เม็ดกันอะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นคอลเลกชันอะมันคงลิมิเต็ดมากๆเนาะเนี่ยก็เป็นเอามาทำเป็นรูปนี้ด้วยสเวตเตอร์แล้วก็มีแบตมีบรูชนะครับติดกางเกงนี่เขาบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งกางเกงซิกเนเจอร์ของแบรนด์เลยที่จะเป็นเหมือนปักชื่อคนแล้วก็จะเป็นทรงตรงแบบนี้เท่นะเนี่ยแล้วก็ใส่ adjuster ทุกคน
สาย adjuster เป็นแบบผูกถ้าหลวมไปก็ผูกเข้าแล้วก็ปล่อยแบบนี้ชิลๆชิคๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากลองหา reference อ่ะว่า matching ยังไงอ่ะลองไปเสิร์ชได้นะในอินเทอร์เน็ตเพราะจริงๆศิลปินหลายๆคนทั่วโลกใส่นะอย่างแบบ Harry Styles อย่างเงี้ยเขาก็ใส่นะบอดี้อย่างเซนอย่างเงี้ยก็ใส่ผมเคยเห็นหรือแบบศิลปินหลายๆคนเลยอ่ะใส่แบรนด์นี้กันเยอะเหมือนกันนะอันนี้มันจะเป็นฟีลแบบควิวแล้วอ่ะแล้วก็เป็นแบบดีเทลปักๆดูดิทุกคนเท่มากเลยแล้วมีขอบแดงข้างล่างนี่ต่อมาเริ่มเป็นแจ็คเก็ตละนี่ปักลูกปักเอาลูกปักลงไปตราอย่างนี้แล้วก็เป็นเหมือนเป็นคาดแบบนี้นี่ข้างหลังก็เพลนแล้วมีเขียนคำว่า body เหมือนเสื้อแบบเสื้อทีมเสื้อกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะเท่ดีส่วนอีก2ตัวนี้เป็นผ้าแบบบางๆเลยชิวๆนะครับแล้วก็เล่นลายสีสันสวยงามอย่างอันนี้ก็เป็นลายนี่เห็นไหมเท่อะเป็นลายขอบๆอะอันนี้ก็คือมีปริ้นปีเนาะ1938อาจจะเป็นลายเลยเป็นผ้าอะไรที่เขาเก็บไว้จากปีโน้นผ้าพันคอมาทำเสื้อเพราะเขาคิดอะไรแปลกๆอ่ะแต่ว่ามันออกมาแล้วแบบโคตรเท่ทุกคน 22,500 นะเสื้อตัวนี้ก็คือทำมาจากผ้าพันคอเขาบอกว่านี่คือลายออริจินอลของผ้าพันคอนะก็คืออินสไปร์มาจากผ้าพันคอที่เป็นลายจากยุค1940ปีประมาณนั้นปี40เห็นปะเขาก็ได้เอามาแบบอินสไปร์มาทำเป็นเสื้ออันนี้ก็น่าจะฟิลเดียวกันออกมาเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งเอาจริงๆพวกเสื้อนิตเขามีเหมือนกันนะทุกคนมีเป็นโปโลอันนี้เป็นแบบลุคแบบชิลมากเนี่ย 27,000 บาทก็จะเป็นฟิลนี้นะสวยเลยมีปักข้างหลังแบบนี้เขาจะชอบปักอยู่ขวาหลังนะเสื้อน่ารักมากอันนี้ก็น่าจะเป็นผ้าคล้ายๆตัวกระเป๋าเนาะแต่ว่าเป็นเสื้อโอเวอร์เชิ้ตโครเชต์โอเวอร์เชิ้ตว้าวเท่ว่ะเท่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองเลือกตัวที่ชอบแล้วก็เดี๋ยวแมทชิ่งให้ทุกคนดูแล้วกันว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเคครับทุกคนแมทช์ลุคให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะจริงๆสนุกมากกับเสื้อผ้าบอดี้นะก็มี3ลุคนะลุคแรกเป็นเสื้อคลุมในร้านแล้วก็ลุคที่2เป็นเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแล้วลุคที่3ก็เป็นลุคนี้ลุคสุดท้ายฟีลแบบต้องใช้คำว่าแบบแรดๆนิดนึงแต่ว่าผมชอบนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นชิลที่มีอะไรแล้วก็มีคาแรคเตอร์แล้วมีความสนุกซ่อนอยู่ข้างในเยอะมีแบบสีสันของเสื้อผ้าออกมาเล่นเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆนะครับกับการแมทช์ลุคบอดี้นะทุกคนลองมาดูได้ที่ร้านขับ Luminaries นะครับทุกคนที่สำคัญซอย 5อยู่ใกล้ๆเยื้องกับร้าน The Decorum นะครับลองมาดูกันได้เสื้อผ้าแบบดีมากที่สำคัญผมจะบอกว่าซื้อได้ราคามันเท่ากับที่อเมริกาเลยนะครับและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันทุกคนคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ